ถ้าให้ผมบอกเล่าจากความรู้สึกเปรียบเทียบกับ3 Rear Wheel Drive รุ่นที่เป็นพรีเมียมต่างกันเล็กน้อยไม่ได้แบบว่าต่างกันคนละโลกถ้าเทียบกับ3 Legacy ผมว่าคันนี้ทำได้ดีกว่ามากแม้ว่าผมเป็นผู้ใช้งาน Tesla เองก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ Tesla ทำมาผมจะชอบมากที่สุดก็ไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบายไม่ได้ตัดออกไปเลยราคาถูกก็จริงแต่ว่ายังคงความพรีเมียมฟีเจอร์ทุกอย่างมีให้นะครับเชื่อว่าคันนี้น่าจะเป็นอีก1 คันที่ค่อนข้างคุ้มค่าณตอนนี้เลยก็ว่าได้ขับ Tesla เลือกอุปกรณ์เสริมคุณภาพที่ The Test3 สินค้ากว่า 100 รายการอาทิพรมปูพื้นอันดับ1ที่คนขับ Tesla เลือกใช้ออกแบบพิเศษเพื่อรถ Tesla โดยเฉพาะ1 เดียวในไทยที่ให้คุณได้ลองสินค้าทุกชิ้นเหมือนลองเสื้อลองจนกว่าจะพอใจ Tesla รุ่นที่ถูกที่สุดในประเทศไทยครับกับคันนี้ Model 3 Standard Rear Wheel Drive ในราคาเริ่มต้นเพียง 1.1 ล้านเท่านั้นคุณผู้ชมแต่ก่อนนี่หลายๆคนคงคิดว่าต้องมีระดับใกล้ๆ2 ล้านเลย 1.5 ล้านขึ้นไปอะไรเงี้ยนั่นเป็นเรื่องราวของอดีตแต่ว่าณปัจจุบันครับรุ่นย่อยต่างๆของ Tesla Model 3 ตอนนี้มีให้เลือกถึง5 รุ่นนี่คือรุ่นเริ่มต้นที่สุดแม้ว่าจะชื่อว่า Model 3 Standard แต่ยังคงความพรีเมียมในหลายๆจุดวันนี้ผมได้ลองขับมาแล้วครับผมจากกรุงเทพมาที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ลองประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากรถคันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรกับเขาบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่า5 รุ่นย่อยใน Tesla Model 3 ที่จำหน่ายในประเทศไทยนั้นมีรุ่นไหนกันบ้างและราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ครับออกมาหลังสุดแต่ว่าทำราคาเรียกได้ว่ามาเบียดกับซีดานที่ได้รับความนิยมในบ้านเรานะฮะหลายๆคนจะเอ่ยถึง Honda Civic เพราะว่าตัวนั้นเป็นรถยนต์ ICE ราคาถ้าตัวท็อปของเขาก็หลักล้านต้นๆเช่นเดียวกันนะครับและหลากหลายรุ่นอย่างฝั่งของ Altis นะฮะ Toyota Altis ก็อยู่ในเลนจ์ใกล้ๆกันเอาจริงๆมันคันนี้มันไปโฉบฝั่งของ Toyota Camry ด้วยนะหรือว่า Honda Accord ด้วยนะครับด้วยความที่คันนี้เองเนี่ยความยาวตัวรถของเขาอยู่ระดับ 4.7 เมตรต้นๆครับความสูงประมาณ 1.4 เมตรกว่าๆแล้วก็ความกว้างนะครับรวมหูกระจกก็สักประมาณ 2 เมตรต้นๆนะครับ5 รุ่นย่อยเริ่มต้นด้วยรุ่น Standard Model 3 Standard ขับเคลื่อนล้อหลังครับเขาเรียกว่า Rear Wheel Drive ตัวนี้แหละที่เรากำลังจะรีวิวเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1.149 ล้านบาทนะครับแม้ว่าราคาของเขาจะถูกที่สุดใน 1.1 ล้านต้นๆเนี่ยแต่ฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าความปลอดภัยหรือสิ่งที่เป็นหัวใจของ Tesla ยังคงอยู่นะครับอันดับต่อมารุ่นที่สูงกว่าเขาจะเป็นรุ่น Model 3 Premium Rear Wheel Drive ตัวนี้แพงขึ้นมาอีกนิดนึงครับประมาณอีก 300,000 นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านแล้วขยับไปก็จะเป็นรุ่น Long Range ครับ Rear Wheel Drive ตัวนั้นจะเป็นรุ่นที่ขับได้ไกลสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นมอเตอร์เดียวแต่ว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ผมรีวิวให้ทุกคนได้ชมแล้วขับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่โดยที่ไม่ต้องแวะเติมไฟก็สามารถมาถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับและอีก2รุ่นที่เหลือครับคือรุ่น Long Range แต่ว่าเป็น All Wheel Drive คือมีมอเตอร์2 ตัวหน้าแล้วก็หลังและตัวท็อปที่สุดคือ Tesla Model 3 Performance นะฮะโอเคหลากหลายคันที่รีวิวให้ได้ชมกันแล้วคราวนี้เรามาลงรายละเอียดกับเจ้าตัวนี้กันน่าจะเป็นอีก1รุ่นที่หลายๆคนนั้นรอคอยแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นด้วยความที่ราคาก่อนเพราะว่าเขามีความเย้ายวนใจนะครับ 1.149 ล้านบาทสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วและถ้าหากว่าใครอยากจะทำการผ่อนนะครับเริ่มต้นไม่ถึง 10,000 บาทครับเพราะว่าสามารถผ่อนได้ที่ 9,999 บาทหมื่นมีทอน1 บาทนะครับก็สามารถที่จะผ่อนเริ่มต้นกับคันนี้ได้นะฮะมาดูก่อนส่วนที่แตกต่างจากภายนอกถ้าหากว่าใครไม่ได้คุ้นเคยกับ Tesla เขามองตัวเนี้ยเป็นรถโมเดล 3 ทั่วไปแล้วเขาอาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรแต่สิ่งที่แตกต่างถ้าหากว่าอยากให้คุณสังเกตเลยนั่นก็คือเรื่องฝั่งของตัวล้อครับเขาจะเปลี่ยนล้อเป็นลายใหม่นะครับเป็นล้อแบบฝาครอบเขาจะมีชื่อว่า Prismata ขนาดจะอยู่ที่18 นิ้วล้อของเขาเนี่ยจะเท่ากับรุ่น Rear Wheel Drive ที่เป็นพรีเมียมเหมือนกันนะฮะล้อไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ต่ำสุดเลยอยู่ที่18 นิ้วแล้วก็ฝาครอบจะเป็น
ลายทึบแบบนี้นะฮะยางที่เขาให้มาจะเป็นยาง Bridgestone นะฮะ Turanza ขนาดหน้ายางตัวนี้อยู่ที่ 235/45 R18 นะครับส่วนที่มันแตกต่างแล้วหลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเห็นคันนี้เสร็จปุ๊บนี่ด้วยความที่มันเป็นฝาครอบไงเขาก็จะรู้ว่าพอเปิดข้างในแล้วเป็นยังไงรุ่น Rear Wheel Drive ที่เป็นพรีเมียมก็เป็นฝาครอบเช่นเดียวกันนะแต่ว่ามันจะมีลายที่มันเป็นรูสามารถมองทะลุได้นะครับถ้าหากว่าเราเคาะตรงเนี้ยวัสดุของเขาจะเป็นวัสดุ PC นะฮะแต่เสียงมันเหมือนตัวที่มันเป็นโลหะใช่ไหมแต่มันเป็น PC นะแล้วเราจะเห็นรูสำหรับการเติมลมอยู่ตรงนี้ฝาครอบตรงนี้สามารถดึงออกมาได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นฝาที่มันจะมีขาล็อกภายในนะฮะสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยมันจะแน่นๆหน่อยนะครับสามารถสอดมือเข้าไปเพราะว่าเผื่อการจะเปลี่ยนล้อนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ทุกคนได้ชมแน่นอยู่นะไม่ใช่แบบดึงออกแน่นอยู่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่แน่นนะที่ล็อกไว้อยู่เนี่ยนี่คือลายของล้อพีสมาต้านะฮะเป็นพลาสติกหมดเลยคลุมทั้งหมดแล้วก็ตันทั้งหมดเลยและจะมีแค่รูตรงนี้ครับที่เป็นช่องสำหรับการเติมลมด้านหลังเขาจะมีสลักล็อกอยู่ที่5จุดแบบนี้นะครับแล้วก็พอมาดูอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นล้อกระทะแบบที่เราอาจจะเห็นในรถยนต์พวกทั่วๆไปที่เป็นราคาไม่ได้สูงมากนะครับตัวนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในส่วนที่การลดต้นทุนเพื่อที่จะทำให้ราคานั้นเข้าถึงได้ง่ายอย่างที่บอกครับเขาต่างจากรุ่นพรีเมียมประมาณ 300,000 บาทนี่คือจุดหนึ่งครับที่เขามีการเปลี่ยนเพราะว่าทางฝั่งของรุ่นพรีเมียมมันจะเป็นก้านที่เป็นล้อแม็กแต่ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะล้อโลหะกระทะนะครับแล้วบริเวณตรงนี้เองก็จะเป็นขอบที่เขายกขึ้นมานะเพื่อที่จะให้มันแมทชิ่งกับขอบของฝาครอบตรงนี้นะแล้วก็เบรกเองจะเป็นสีเทาอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ตัวจานดิสเบรกนะครับไม่ได้เจาะรูแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวน็อตที่ล็อกตัวล้อนะฮะแล้วก็ตัวนี้เองผมได้ทำการลองนำฝาครอบของล้อรุ่น Rear Wheel Drive Premium มาใส่สรุปไม่สามารถใส่ได้นะเพราะว่าจำนวนที่ล็อกมันแตกต่างกันนะครับถ้าเราจะใส่กลับเข้าไปก็ให้เล็งตัวที่อันนี้ครับให้เล็งตัวเติมลมเอาไว้แล้วก็ดันเข้าไปได้เลยเนี่ยเข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้สิ่งต่อมาที่มีความแตกต่างนะฮะก็คือตัวนี้เองถ้าหากว่าใครไปดูรุ่นโมเดล3 Rear Wheel Drive Premium เดิมทีถ้าตัวนั้นมันถูกสุดใช่ไหมมันขับเคลื่อนล้อหลังแล้วเจนแรกๆที่ขายในประเทศไทยที่เป็น Highland เจนแรกเขาจะไม่มีกล้องหน้ามาให้แต่ว่าในซีรีส์ที่อัปเกรดมาหลังๆเนี่ยเริ่มมีมาให้แล้วตัวนี้ก็ยังมีให้ด้วยนะตัวถูกสุด 1.1 ล้านมีกล้องหน้ามาให้อันนี้คือส่วนที่เสริมมานะนี้แล้วก็ช่องอากาศตรงนี้เป็น Active Air Intake เหมือนกันกับตัวของฝั่งพรีเมียมอย่างที่บอกครับแม้ว่าจะราคาถูกขนาดนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ตัดออกไปนะฮะส่วนบริเวณตรงจุดนี้กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้จะไม่มีช่องลมอันนี้จะเป็นหน้าทึบนะครับแล้วก็ไฟหน้าเหมือนเดิมครับหน้าตาคล้ายๆกันมีไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟหลักอยู่บริเวณโซนนี้รองรับการเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติและมีการหลบหลีกด้วยตอนที่ผมขับมาจากกรุงเทพเนาะก็ได้ลองในช่วงตอนกลางคืนแล้วเส้นที่มาภาคเหนือเนี่ยมันก็จะมีโซนที่มืดแล้วก็ลองดูผมบันทึกคลิปออกมาให้ด้วยว่าก็ขับมาอยากจะดูซิว่าตัวล่างสุดมีให้ไหมกับฟีเจอร์นี้สรุปคือไม่ได้ตัดออกนะเขาก็จะทำให้ไฟทั้งถนนนี่สว่างแต่พอเจอรถที่อยู่ด้านหน้าครับอย่างเช่นรถบรรทุกเรือแล้วก็ตามแต่เขาก็จะพยายามปิดณตรงนั้นในจุดของพิกเซลในตรงนั้นเอาไว้คือหลบเพื่อทำให้รถคันหน้าไม่โดนแยงตานะครับก็ถือว่ารักษาให้มาดีอยู่เช่นเดียวกันนอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างครับนอกเรื่องพวกปุ่มตัวนี้ที่ช่องสำหรับการเอาไว้เป็นฮุกลากจูงมีสายสำหรับการจั๊มแบตเตอรี่ด้วยมาดูฟังด้านหน้ากันบ้างครับว่าเขาจะเก็บงานเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเผื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ารุ่นถูกจะมีการลดสเปคไหม
ทำงานประกอบไม่โอเคหรือเปล่าประมาณนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับเขาก็จะคลุมปกติอันนี้คือเป็นมาตรฐานสแตนดาร์ดนะครับไม่ได้มีการว่าแบบไม่ใส่ตัวบริเวณฟลังหน้ามีเหมือนกันนะครับงานเก็บดีแต่ตัวนี้จะไม่มีช่องระบายน้ำนะฮะโมเดล Y เขาจะมีช่องระบายน้ำมาให้โมเดล 3ตัวนี้จะไม่มีให้มีสลักสำหรับการดึงลากจูงได้มีให้เช่นเดียวกันแล้วก็มันยังมีตัวที่กดตรงนี้ด้วยนะกดสวิตช์นะฮะสวิตช์สำหรับที่จะทำการactivate เผื่อว่าใครติดตั้งพวกออโต้ฟลังยังสามารถใช้สวิตช์ตรงนี้ได้ใต้กระโปรงภายในตรงนี้ก็ถือว่ายังเก็บงานค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ทำให้มันดูแบบโล่งๆโจ้งๆจนทำให้รู้สึกว่าโหแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นถ้าตัวนั้นไม่มีให้อะไรก็รู้สึกว่ามันงานประกอบไม่ค่อยดีแต่อันเนี้ยดีนะครับเพราะว่ามีปิดให้ก็มียางซีลพวกนี้ให้เช่นเดียวกันส่วนใต้ฝากระโปรงตรงนี้ครับเป็นพาร์ทที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็เป็นให้เราเห็นโลหะที่อยู่ข้างในเลยที่เป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนที่ปิดนะฮะตัวนี้ก็ยังคงใช้ระบบแมนนวลซึ่งยังไม่มีใครยังไม่มีรุ่นไหนให้แบบไฟฟ้ามาหรอกนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปติดเอาที่มันเป็นออโต้ฟังนะครับซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ผมชื่นชอบอันนี้ไม่ได้บอกว่าควรจะต้องไปติดตั้งนะแล้วแต่คนชอบแล้วกันเพราะบางทีมันอาจจะมีส่วนกระทบกับเรื่องของการรับประกันบริเวณโซนนี้นะครับโอเคส่วนโลโก้ครับยังมีให้ครับซึ่งไม่เหมือน Tesla Model Y นะ Model Y เขาจะตัดโลโก้ออกมาให้แต่อันนี้ยังมีโลโก้แล้วก็เล่นเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นบริเวณภายนอกที่หากพวกคุณดูแล้วมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Tesla Model 3 Rear Wheel Drive Premium นั่นแหละกล้องบริเวณด้านหน้ามีให้เหมือนกันกล้องรอบคันมีให้เหมือนกันไม่ได้ตัดอะไรเลยนะไม่ได้ตัดอะไรออกไปเลยนะฮะข้างในมี Blind Spot Warning มือจับลักษณะคล้ายๆกันและก็ฝั่งของแผงประตูนะฮะก็ยังมีความคล้ายคลึงกันแต่ส่วนที่แตกต่างของบริเวณประตูนั่นก็คือบริเวณกระจกตรงนี้ครับกระจกตรงนี้บริเวณคู่หน้าและบริเวณคู่หลังก็ใช้เป็นแบบ1ชั้นถ้าหากว่าเป็นตัวรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะให้เป็น2ชั้นนี่คือจุดที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดนอกจากล้อนะครับแล้วก็บริเวณแผงประตูนะฮะถ้าหากว่าเราดูจากบริเวณโซนนี้นะด้านบนเนี่ยยังคงเป็นวัสดุบูดนุ่มคล้ายๆกับรุ่นพรีเมียมแต่ส่วนที่แตกต่างกันให้ดูตรงนี้ครับที่เขาจะเป็นเส้นบริเวณโซนนี้นะถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะมีไฟแอมเบียนไลท์มาให้แต่รุ่นนี้จะไม่มีแผงตรงนี้จะเป็นผ้าครับเป็นผ้าเล่นเป็นสีเทาก็เป็นโทนสีเทาอ่อนลงมาเพื่อให้ลิงก์กับสีดำตรงนี้อยู่นะครับส่วนบริเวณที่วางแขนตรงนี้ฮะยังคงให้เป็นบูดนุ่มมาแต่ส่วนที่แตกต่างครับคือบริเวณตรงจุดนี้ที่ผมขอให้ทุกคนได้ชมกันอยู่ส่วนนี้ครับเขาจะเป็นพลาสติกครับพลาสติกให้แล้วก็บริเวณที่ผมเอาตัวนี้แว่นตาลงไปตัวนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการบุแม้ว่าจะเป็นรุ่น Legacy ของผมโมเดล Y Legacy ซึ่งเป็นเจเนอเรชันเก่าๆหน่อยบริเวณโซนนี้เขายังมีผ้าฟล็อกหรือว่าผ้าสักหลาดนะเอามาใส่ตรงนี้อยู่แต่เนี้ยเป็นพลาสติกล้วนๆเลยอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างเนาะแล้วถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยพวกนี้จะเป็นวัสดุที่ตกแต่งมาอย่างดีนะครับอันนี้ที่ต้องพิจารณาส่วนบริเวณตรงจุดนี้ครับเป็นสัญลักษณ์เวลาที่เราเปิดประตูออกมายังคงมีให้นะครับอันนี้คือบริเวณจุดของภายในต่อมาเลยเดี๋ยวผมพาดูส่วนนี้ต่อนะครับส่วนที่มันแตกต่างอีกอย่างนึงก็คือเรื่องราวของเบาะครับเบาะตรงนี้คนจะเรียกว่าเป็น Tesla แล้วมีเบาะผ้าใช่ครับเบาะผ้าแต่มันเป็นผ้าบางส่วนตรงไหนบ้างส่วนนี้ครับเดิมทีพวกนี้มันเป็นหนังวีแกนหมดเลยนะตรงนี้เป็นผ้าครับแต่ตรงเนี้ยเป็นหนังวีแกนแต่ตรงเนี้ยที่อยู่บริเวณตรงกลางแล้วก็บริเวณที่พักหลังของเราตรงเนี้ยเป็นผ้าเสริมเข้ามาแล้วมันจะเป็นลายผ้าเป็นสีเทาเข้มครับก็ไม่ถึงดำนะครับแล้วสิ่งที่หายไปคือบริเวณตรงจุดนี้ครับที่ผมชี้อยู่นี่คือจุดที่เราคุ้นเคยว่าเป็นการปรับเบาะนะฮะให้เอนให้ไปข้างหน้าให้สูงขึ้นนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีแต่มันไม่ได้หมายความว่าเบาะอันเนี้ยเป็นเบาะแมนนวลนะไม่ใช่เขายังคงเป็นเบาะไฟฟ้าครับเขาแค่เปลี่ยนรูปแบบการปรับเบาะครับจากเดิมที่ให้ปรับอยู่บริเวณด้านข้างให้ไปปรับอยู่บนหน้าจอแต่บนหน้าจอไม่ใช่อย่างเดียวที่ปรับได้นะเขาปรับจากพวงมาลัยได้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนใช้จอยสติ๊กในการควบคุมนะครับสิ่งที่เบาะตัวนี้สามารถทำได้คืออะไรบ้างตัวนี้ครับที่รองน่องสามารถกระดกขึ้นได้นะฮะคือยกขึ้นยกลงได้นะครับส่วนด้านหลังบริเวณที่พิงตรงนี้ลัมบ้าซัพพอร์ตมีให้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือที่มีนะ
ปรับเบาะให้สูงขึ้นได้ให้ต่ำลงได้ให้เลื่อนมาข้างหน้าได้ถอยหลังได้และที่พิงหลังตรงนี้ให้เอนมาข้างหน้าได้อันนี้มันก็คือฟีเจอร์ของเบาะไฟฟ้าที่มีให้เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบการควบคุมเท่านั้นเองอันดับต่อมาครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือฝั่งของพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบของการปรับพวงมาลัยให้สูงให้ต่ำหรือว่าให้เข้าให้ออกเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าจอที่เราจะต้องเข้ามาแล้วก็มาคุมพวงมาลัย steering ตรงนี้นะครับแต่ว่ารูปแบบของเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นการควบคุมแบบแมนนวลซึ่งจะมีสลักอยู่บริเวณตรงนี้ครับที่ผมชี้อยู่ตรงกลางเลยนะตัวเนี้ยเรางัดออกมาเป็นแบบนี้นะงัดลงแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้ให้เข้าหาตัวเราให้เข้าใกล้ตัวเรานะครับเวลาที่เราปรับรูปแบบของการนั่งนะครับเนี่ยเราก็จะปรับข้อมือเป็นประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ให้สูงขึ้นต่ำลงได้นี่ครับจะเป็นรูปแบบนี้ผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันรวดเร็วในการที่จะปรับเพราะบางทีเราจะไปปรับในหน้าจอหรือว่าใช้จอยสติ๊กในการควบคุมมันอาจจะช้านะฮะหรือบางคนถ้าเกิดอุบัติเหตุข้อดีของการปรับแบบนี้คือมันจะสามารถดึงแล้วก็ออกได้เลยประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นรูปแบบที่2จุดที่ต่อมานะครับที่มีความแตกต่างแล้วนอกจากเนี้ยเขาจะมีการแสดงอยู่บนหน้าจอด้วยนะว่าแบบวิธีการปรับอยู่ยังไงตอนแรกเราก็ไม่เห็นตอนแรกผมนึกว่ามันปรับไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่าพอดูนี้เขาทำสัญลักษณ์มาต่อมานะครับเขามีก้านไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะเหมือน Tesla Model Y นะฮะเดิมทีถ้าเป็นแบบโมเดล3 Highland ใหม่ๆไม่มีก้านไฟเลี้ยวให้เพราะว่าต้องปรับจากพวงมาลัยเท่านั้นแต่รุ่นนี้มีให้ครับวัสดุพวกแผงแดชบอร์ดนะครับก็เป็นวัสดุยังคงพรีเมียมนะแค่ไม่มีแอมเบียนไลท์บริเวณโซนด้านหน้าแต่ที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้มีซาวบาร์ให้เหมือนกันวัสดุตรงนี้นุ่มเหมือนกันตัวนี้เป็นผ้านะฮะถ้ารุ่น Rear Wheel Drive ยังไงก็เป็นผ้าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นสูงขึ้นอย่างเช่นพวก Long Range ค่อยจะเป็นวัสดุที่เป็นผ้าหนังกลับอารมณ์ประมาณนั้นนะที่แบบว่าดูพรีเมียมขึ้นตรงนี้ก็ยังเป็นนุ่มนะมันเขาไม่ได้ตัดออกเนี่ยอันนี้ก็นุ่มที่ผมเคาะอันนี้ก็นุ่มนี่ก็นุ่มนะครับส่วนที่เสา A หรือบริเวณโซนหลังคาเนี่ยให้เป็นสีโทนเทาสว่างแล้วก็เป็นบุนุ่มไม่ได้ตัดทิ้งนะครับแล้วก็บริเวณตรงจุดนี้ก็จะมีการปรับหน่อยถ้าเป็นพวกรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของที่เป็นวัสดุเป็นผ้าสักหลาดเพิ่มการเก็บเสียงอะไรประมาณนี้เพิ่มความสวยงามตรงนี้ด้วยมันจะเป็นฟีลลิ่งเหมือนของพวก Legacy มาใช้ต่อมานะครับส่วนที่มีการปรับปรุงอีกนั่นก็คือเรื่องราวของลำโพงครับลำโพงตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนาะเขาจะมีลำโพง9ตัวแต่ตัวนี้จะมี7ตัวส่วนที่มันหายไปคือบริเวณตรงจุดนี้เท่านั้นครับมันคือทวิสเตอร์ครับที่ขาดหายไปนอกนั้นคุณภาพเสียงยังคงใกล้ๆรุ่นพี่อันนี้คร่าวๆที่มีความแตกต่างเนาะดูข้างหลังอีกนิดนึงส่วนที่มันต่างอีกจุดนึงถ้าหากว่าเรามองเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นฝั่งของตัวนี้จะไม่มีหน้าจอด้านหลังแต่ยังคงมีช่องแอร์ที่ยังสามารถปรับแยกทิศทางได้ซ้ายขวามีช่อง USB Type C ให้2ช่องนะครับฝั่งนี้เป็นพลาสติกครับเนี่ยพลาสติกที่ผมจับอยู่และจะไม่มีช่องเก็บของนะครับอยู่บริเวณโซนด้านหลังนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ราบเรียบขอบตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับบุนุ่มบริเวณเสา B และโซนนี้นะที่ยังโอเคอยู่คือที่เบาะเนี่ยบริเวณที่เราวางแขนตรงนี้นะอันนี้ยังเป็นบุนุ่มนะไม่ได้เอาพลาสติกมาใส่พลาสติกแข็งๆไม่มีตรงนี้เป็นนุ่มให้เลยนะครับแผงประตูด้านหลังครับนุ่มผ้านุ่มพลาสติกเหมือนกันที่เปิดฉุกเฉินมีให้ทั้ง4ประตูโอเคประมาณนี้นะครับบริเวณภายในส่วนหลังคาครับก็ยังคงใช้หลังคากระจกพาโนรามิกกลาสทั้งโซนด้านหน้าและก็โซนด้านหลังก็แบ่งแยกกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างโครงสร้างความปลอดภัยเรื่องของนิรภัยครบจัดเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับล้อไซซิ่งขนาดเท่ากัน18นิ้วยางเท่ากันรูปแบบลักษณะของตัวนี้เหมือนกันและตัวบริเวณด้านท้ายครับสิ่งที่มันแตกต่างหลังๆมาเขาจะอัปเกรดโลโก้แล้วก็ติดเป็นสีดำให้นะมีคำว่า TESLA Tesla ตรงนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่3บริเวณด้านท้ายและฝาท้ายยังคงเป็นแบบไฟฟ้าที่ยังมาพร้อมระบบที่หากว่าเราพกกุญแจที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับในแอปพลิเคชันของ iPhone เนี่ยแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้เขาก็จะเปิดให้อัตโนมัติรองรับเช่นเดียวกันนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระครับจุใจครับมากกว่า671ลิตร
สามารถใส่ของได้จุกๆนะฮะบริเวณตรงนี้แล้วก็ฝาท้ายยังคงคล้ายคลึงเดิมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็น fastback แต่อย่างใดวัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกครับพลาสติกถ้ารุ่นดีๆหน่อยเขาก็จะเป็นผ้าก็จะเน้นของเรื่องราวการเก็บเสียงมาให้นะครับประมาณนี้ยังแต่อย่างน้อยนะ 1.1 ล้านนะมีฝาท้ายไฟฟ้าให้นะบางคันนะเกือบ2 ล้านไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับรุ่นไหนไม่รู้ไปหาดูเอานะฮะไฟท้ายยังคงเป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมครับมีไฟทับทิมให้มีที่ลากจูงให้แล้วก็มีตัวกันชนด้านท้ายซึ่งกันชนด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีส่วนที่ล้ำๆออกมาเวลาถ้ามอไซค์มาชนก็จะโดนพาร์ทบริเวณส่วนนี้ก่อนนะครับกล้องหลังยังคงมีให้ไฟส่องทะเบียนยังคงมีให้ต่อมาครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกนิดนึงครับนั่นก็คือเรื่องราวของตัวพอร์ตสำหรับการชาร์จอยู่ที่เดิมครับตำแหน่งหลังซ้ายแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือตัวเนี้ยเป็นไฟฟ้าอยู่แต่ถ้าหากว่าเราไปใช้งานร่วมกับ Tesla Supercharge หรือว่า Tesla Wall Connector ที่บริเวณหัวชาร์จเขาจะมีปุ่มสีขาวๆให้เรากดใช่ไหมปกติถ้าเรากดตรงนั้นตัวฝาปิดช่องชาร์จเขาจะเปิดขึ้นแต่ตัวนี้จะตัดฟีเจอร์นั้นออกไปผมก็ขับไปชาร์จที่ซูเปอร์ชาร์จนะตอนที่ขับมาจากกรุงเทพมาชาร์จนครสวรรค์เอามาใกล้ๆแล้วก็กดทำไมไม่ขึ้น ประมาณนี้นะฮะเราไปลองอีกทีนึงที่ตากไม่ขึ้นเหมือนกันสรุปไม่ขึ้นสักที่อยู่ที่ออฟฟิศก็ไม่ขึ้นเช่นเดียวกันมารู้โอเคเขามีช่องชาร์จเป็นแบบนี้นี่เองนะครับที่ไม่ได้ให้ฟีเจอร์นี้มาให้เพียงถ้าว่าเราจะใช้นะครับแล้วก็แค่กดผ่านแอปก็ได้นะครับหรือว่าเดินมากดที่บริเวณตรงจุดนี้นะครับแบบนี้ก็จะขึ้นมาให้ประมาณนี้นี่คือฝั่งของช่องชาร์จนะครับก็ยังดีตรงที่เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วก็ถ้าหากว่าเราชาร์จเสร็จถอดสายซูเปอร์ชาร์จออกแล้วก็ขับไปแล้วตัวนี้เดี๋ยวมันจะปิดให้เองนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันสักนิดนึงว่ามันมีส่วนแตกต่างอะไรบ้างอยู่บริเวณที่หน้าจอแม้ว่าจะหน้าจอให้มาเท่าๆกันอยู่ที่15 นิ้วแต่มันจะมีบางเมนูครับที่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมพาไปดูครับแม้ว่ารุ่นนี้จะให้หน้าจอมาเท่าเดิมครับอยู่ที่ 15.4 นิ้วนะฮะส่วนที่มันจะแตกต่างกันสักนิดนึงนะฮะก็เป็นเรื่องของการควบคุมเพราะว่าอย่างที่บอกครับเขาเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการปรับตัวนี้นะพวงมาลัยเปลี่ยนแปลงในด้านของเบาะนะฮะซึ่งเมนูที่เราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะก็คือจะอยู่บริเวณตรงจุดนี้ครับตอนแรกผมมองหาจะปรับที่นั่งยังไงผมมาดูเมนูของซีทหรือว่าที่นั่งในบริเวณโซนนี้จะไม่มีนะเขาจะอยู่ในฝั่งของคอนโทรลหรือว่าการควบคุมนี่แหละเมนูแรกและจะอยู่ในส่วนของใต้ของมิลเลอร์กับสเตียริงซึ่งมันจะมีอยู่2ปุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ซีทที่อยู่ข้างล่างมิลเลอร์สเตียริงเราจะคุ้นเคยแล้วแหละว่าการปรับกระจกของ Tesla ทำยังไงแตะซ้ายแตะขวาอันนี้ได้เลยซึ่ง UI มันดีขึ้นนะเพราะว่าเราสามารถแปะได้เลยถ้าหากว่าเป็นรุ่นของที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันคุณจะต้องแตะมันจะมีปุ่มด้านล่างที่เขียนว่า left or right นะครับอันนี้ก็คือแตะเลยคุณจะแตะซ้ายแล้วก็ปรับด้วยลูกกลิ้งตรงนี้ซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็จะปรับด้านขวาก็ทำอย่างนี้ได้ส่วนพวงมาลัยเขาบอกว่าให้ทำบริเวณตรงนี้อย่างที่ผมทำให้ทุกคนได้ดูนะครับอันนี้คือฝั่งของพวงมาลัยแต่ซีทมันก็อยู่ใกล้ๆกันนะคือคุณจะเข้าเมนูซีทตรงนี้ก็ได้แต่มันก็จะมี mirror and steering อยู่ที่ไงก็คือกระจกกับพวงมาลัยเนี่ยสมมุติเข้ามานี้เราก็แตะนี้ได้เลยที่เป็นซีทหรือมันจะมีไอคอนนะครับที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้เราให้มันมาอยู่ตรงจุดนี้ได้แล้วก็ทำอย่างนี้การปรับเบาะสามารถทำได้2รูปแบบคุณทำผ่านหน้าจอได้เลยนะครับผ่านหน้าจออย่างเช่นอย่างที่ผมบอกมันสามารถปรับให้สูงขึ้นได้อันนี้คือปรับเบาะเพื่อให้สูงอันนี้กดลงเพื่อให้ปรับเบาะลงเป็นไฟฟ้านะอันนี้เอนครับเอนมาด้านหน้าเห็นไหมตัวผมก็จะเอนอันนี้เอนไปด้านหลังที่อยู่บริเวณตรงนี้ครับเขาเรียกว่า lumbar support ปรับปุ๊บก็จะดันหลังขึ้นมานะครับปรับถอยตรงนี้มันก็จะเอนกลับคืนไปนะครับตรง lumbar กลับคืนไปแล้วตรงนี้ครับปรับให้ชันขึ้นนะที่รองน่องแล้วก็เอาลงแล้วบริเวณตรงจุดนี้ครับเป็นการดันมาข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับส่วนนี้เราก็สามารถปรับแล้วก็เซฟได้เขาจะมีปุ่มเซฟที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับและนอกจากการปรับผ่านหน้าจอเราสามารถใช้จอยสติ๊กได้ครับสมมุติผมกดซีทขึ้นมาปุ๊บค่า default ของเขานะฮะถ้าเราปรับจอยสติ๊กดันไปด้านซ้ายเห็นไหมลูกศรด้านซ้ายจะขึ้น
เบาะจะดันมาข้างหน้าดันไปด้านหลังครับเบาะจะดันไปข้างหลังแบบนี้นะฮะและถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนไปตำแหน่งอื่นให้สกรอขึ้นครับสกรอขึ้นแบบนี้ดันขึ้นลูกศรเทาๆครับจะพุ่งไปอยู่ในจุดที่เราต้องการที่จะปรับอย่างเช่นปุ๊บผมปรับมาเพื่อให้อยู่ในจุดที่ด้านขวามือสุดคือทำให้เบาะสูงขึ้นกับต่ำลงผมก็จะกดอย่างนี้ต่ออันนี้กดลงเพื่อให้มันลงอย่างนี้กดขึ้นเบาะก็จะสูงขึ้นอันนี้เป็นรูปแบบนะการปรับว่าเป็นยังไงส่วนฝั่งของผู้นั่งครับก็จะปรับได้ไม่เยอะก็คือมีการเอนมาข้างหน้าแล้วก็เอนกลับแล้วเลื่อนเบาะไปข้างหน้าหลังเท่านั้นนะครับรูปแบบทิศทางก็จะไม่เยอะเท่ากับฝั่งของคนขับส่วนที่เปลี่ยนไปอีกเรื่องของเบาะที่เป็นผ้าแล้วเขาเนี่ยจะไม่มีเบาะลมมาให้นะเขาจะมีเฉพาะเบาะอุ่นซึ่งก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับเบาะอุ่นมันก็ทำให้ย้อนกลับไปในช่วงรุ่นของ Legacy นั่นแหละที่เขาไม่ได้มีเบาะเย็นมาให้เบาะเย็นเข้ามาปรับตอน Highland กับ Tesla Model Y ใหม่นะครับตัว Juniper นั้นก็มีเบาะเย็นมาให้นะอันนี้คือส่วนที่มันแตกต่างในด้านของ UI นอกจากนั้นเนี่ยระบบเข้าเกียร์อะไรก็คล้ายๆเดิมฟังก์ชันอะไรต่างๆคล้ายๆเดิมครับส่วนที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งผมพยายามค้นหาด้วยความที่ตัวนี้มันปรับพวงมาลัยและสิ่งที่ขาดหายไปอีกจุดหนึ่งนั่นคือการปรับความหนักเบาของน้ำหนักพวงมาลัยปกติถ้าเราเข้ามาในโหมดไดนามิกตรงนี้มันจะมีปรับพวงมาลัยได้แบบเบากลางหนักแต่ตัวนี้จะไม่มีเลยนะฮะคุณสามารถปรับได้เพียงแค่การปรับโหมดคันเร่งก็คือชิลกับสแตนดาร์ดก็เลือกเอาว่าเป็นยังไงแบบนี้แล้วก็จะมีออโต้ชิปนะฮะมีให้สามารถคาดเดาได้ว่าเขาจะไปข้างหน้านะฮะหมายถึงเข้าเกียร์ข้างหน้าหรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังก็มีให้อยู่ตรงนี้นะฮะส่วนเรื่องของชาร์จจิ้งตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ LFP ครับเท่ากับรุ่นพี่อย่างรุ่นพรีเมียมเลยที่เป็นพรีเมียม Rear Wheel Drive ความสามารถของเขาคันนี้เติมแบตเตอรี่ 100% สามารถวิ่งได้534กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน WLTP แต่ว่าถ้าหากผมชาร์จเต็มเมื่อเช้าผมจิ้มไว้ให้มันเต็ม 100% นะมันจะแสดงค่าที่ขับได้จริงนะครับหรือว่าค่า EAP เนี่ยอยู่สักประมาณ480กว่าก็คือแต่500แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบของการขับของเราเนาะผมแชร์ให้ดูสักนิดนึงให้ดูตรงทริป A ที่ผมจิ้มให้ทุกคนนะอันเนี้ยผมรีเซ็ตตั้งแต่ช่วงที่ผมขับมาจากกรุงเทพแต่ว่าผมมารีเซ็ตจริงๆสักราวๆอยุธยาแล้วกันมัน600กว่ากิโลจะให้เห็นรูปแบบว่าคันนี้บริโภคพลังงานเท่าไหร่เขาจะอยู่ที่118นะฮะ110ต้นๆถ้าหากว่าขับช้ากว่านี้คุณจะได้ต่ำกว่านี้ผมขับมาเมื่อวานอ่ะผมขับไม่ได้ช้านะผมขับเฉลี่ยอยู่ที่100ถึง120อยู่ในช่วงเลนจ์นี้ที่ไม่เกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดแล้วก็จะมีการขึ้นเขาด้วยอะไรด้วยขาขึ้นจะค่อนข้างกินกว่าขาลงทำให้เห็นอัตราการบริโภคพลังงานของคันนี้คุณก็เอาไปหารจำนวนแบตเตอรี่ของเขาให้มาก็ได้ซึ่ง Rear Wheel Drive ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สักราวๆไม่เกิน60กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับสำหรับแบตเตอรี่นั่นก็คือระยะทางที่เขาจะวิ่งได้จริงส่วน AC Charge ก็ได้11กิโลวัตต์เหมือนเดิม DC Charge สูงสุดถ้าตามสเปคเขาบอกว่า170กว่าแต่ผมเทสนะผมขับมาถึง Tesla Supercharge ที่ Big C เชียงใหม่ผมชาร์จได้สูงสุดที่184กิโลวัตต์นะครับค่อนข้างที่จะถือว่ารวดเร็วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกแบต400โวลต์จะต้องชาร์จกับตู้ซูเปอร์ชาร์จถึงจะได้พละกำลังที่แรงที่สุดนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะนอกจากนี้ฟีเจอร์ที่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีช่วยการขับขี่แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นครับราคา 1.149 ล้านแต่ก็ยังสามารถใช้งานฟีเจอร์อย่างเลนเซนเตอร์ริงหรือว่าใช้ออโต้สเตียร์ได้บังคับรถให้อยู่ในเลนตรงกลางได้อันนี้คือเป็นค่ามาตรฐานที่ Tesla ทุกคันทำได้และเขายังสามารถอัปเกรดโดยการซื้อแพ็กเกจ EAP หรือว่า Enhanced Autopilot ได้เพื่อให้สามารถใช้ออโต้สเตียร์นะครับเบต้าในการที่จะเปลี่ยนเลนในตอนการขับนะครับหรือว่าใช้ Navigate on Autopilot ได้ในพื้นที่ที่รองรับและอนาคตนะฮะถ้าหากว่ามาพร้อมระบบ Full Self Driving เนี่ยที่หากพร้อมให้บริการในประเทศไทยก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันตัวนี้นี่ก็ยังสามารถใช้ได้เพราะเมื่อวานผมก็ลองอยู่นะฮะในการที่ขับออกมาจากกรุงเทพมาที่นี่เนาะก็ใช้ออโต้สเตียร์มีเปลี่ยนเลนได้ด้วยแล้วก็มีออโต้พาร์กิ้งก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบายไม่ได้ตัดออกไปเลย
ราคาถูกก็จริงแต่ว่ายังคงความพรีเมียมฟีเจอร์ทุกอย่างมีให้นะครับมาในฝั่งของที่วางที่ชาร์จไร้สายตรงเนี้ยก็ยังคงมีให้นะวัสดุก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นแบบพลาสติกอะไรจ๋านะยังคงแบบพรีเมียมเหมือนเดิมเพราะว่ามีผ้าตรงนี้รองอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยังคงรองรับการชาร์จไร้สายแล้วไม่ใช่ช่องเดียวนะ2ช่องด้วยคุณผู้ชมมีให้2ช่องเนี้ยไม่ได้ตัดเลยตรงกลางเนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับให้มันดูไม่ดีเลยที่วางแขนก็เหมือนเดิมตรงนี้มีที่ช่องเก็บของมีสายชาร์จนะฮะมีช่องเสียบสายชาร์จ USB-C ให้ด้วย1อันนะครับโอเคต่อมาสิ่งที่อยากจะชี้ให้ทุกคนได้เห็นหน่อยเกี่ยวกับตัวนี้คือฝั่งของระบบ Tire Pressure นะครับหรือการวัดแรงดันลมเพราะปกติ Tesla ทุกคันเนี่ยถ้าไม่ใช่รุ่นนี้นะเขาจะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมที่ติดตั้งอยู่ในจุกของล้อนะฮะจุกเติมลมของล้อของผมเคยพังมาแล้วรอบหนึ่งก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ตัวนั้นเขาจะมีอยู่4ล้อแล้วก็จะคำนวณค่าแรงดันของลมให้เพื่อที่จะดูว่าล้อลมยางของเราลมของรถเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีให้แต่เขาจะใช้วิธีการ calibrate ได้นะครับซึ่งเขาจะบอกอยู่ว่าวิธีการ calibrate ก็คือสมมุติเราเข้ามาตรงเมนู service นะครับหรือว่าบริการตรงนี้เราก็กดที่ calibrate tire pressure นะครับแล้วเขาก็จะแนะนำก็คือให้เติมลมยางอยู่ที่42 psi ที่เขาแนะนำและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ calibrate โดยการขับสักประมาณ15นาทีครับโดยใช้ความเร็วไม่ได้สูงมากอยู่ในระยะเนี่ยความเร็วเขาบอกว่าให้อยู่ที่24กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เหมือนรักษาแบบนี้ไปมันจะทำในช่วงเติมลมนะครับหรือช่วงที่คุณสลับล้อนะหรือว่ามีการเปลี่ยนยางนะครับ change or fill your tire ประมาณเนี้ยกับการโรเตทเผื่อคุณไปเซอร์วิสสมมุติผ่านไป 10,000 กิโลคุณอยากจะเซอร์วิสโดยการสลับล้อจากด้านหลังมาที่ด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหน้ามันอาจจะไม่ได้สึกเท่าด้านหลังเขาจะเป็น rear wheel drive เนาะมันจะรับแรงบิดมากกว่า 10,000 กิโลคุณสลับจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับแล้วก็เราจะสามารถทำการ calibrate ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่สะดวกตรงนี้สำหรับบางคนนะฮะเพราะว่าถ้าหากใครคุ้นชินผมคันเก่าๆของผมนะผมก็จะตวัดมาแบบนี้แล้วมันจะขึ้นค่า tire pressure อยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับอันนี้คือส่วนที่มันแตกต่างกันออกไปแต่มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เขาตัดออกไปนั่นคือฝั่งของระบบ FM AM เพราะว่าไม่มีแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้เซอร์วิสอย่าง Spotify Apple Music YouTube Music ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องใช้เขาเรียกว่าการ subscribe ที่เป็น Premium Connect ถึงจะใช้งานฝั่งของ Spotify Premium ได้เนาะคุณต้องสมัคร Spotify Premium ด้วยหรือถ้าไม่งั้นคุณก็อาจจะต้องต่อเป็น Wi-Fi Hotspot เข้ามาเผื่อคุณอยากจะฟังอะไรประมาณนี้นะฮะบลูทูธใช้ได้เหมือนกันเสียงออกมาได้เหมือนกันนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่มันแตกต่างบริเวณภายในให้ดูฝั่งของหน้าจอซอฟต์แวร์ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนอื่นนะอย่างที่บอกคือไฟอะไรมีให้เกียร์เข้าจากจอหรือกดจากตัวนี้ก็ได้หลังคากระจกเหมือนอย่างเดียวกันเลยไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรรูปทรงเบาะคล้ายๆกันหมดนะครับมีโกฟบ็อกให้มีการล็อกโกฟบ็อกอะไรก็ได้เหมือนกันเลยอันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงภายนอกภายในแล้วก็ในจอของเขาด้วยต่อไปเดี๋ยวไปบอกเล่าประสบการณ์การขับขี่กันผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้เพราะว่าระบบของช่วงล่างของคันนี้แม้ว่าด้านหน้าจะเป็น Double Wishbone เหมือนกันด้านหลังเป็น Multi Link เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือล้อที่เขาเปลี่ยนไปเนาะแล้วก็ช่วงล่างเขาจะเป็นแบบ Passive คืออะไรมันคือเอาจริงมันคือช่วงล่างโชคสปริงธรรมดานี่แหละแต่เขาจะตัดฟีเจอร์ที่ชื่อว่า FSD ออกไปคือ Frequency Selective Damping ซึ่งตัวนั้นที่มีอยู่ในรุ่นพรีเมียมเขาจะใช้ความถี่ของตัวล้อมาทำการปรับวาล์วอัตโนมัติถ้าความถี่สูงนะครับเขาก็จะทำให้น้ำในกระบอกโชคของเขาขึ้นและลงเยอะมันก็จะทำให้มีความนุ่มแต่ถ้าหากว่าความถี่ของล้อมันน้อยอย่างเช่นเวลาที่เราวิ่งบนถนนเรียบนะครับตัวโชคอัพมันก็จะแข็งขึ้นแต่ตัวเนี้ยมีระดับความถี่เดียวเหมือนรถยนต์อื่นๆทั่วไปเรามาดูกันว่าประสบการณ์ที่ได้จะเป็นยังไงในช่วงของการขับแล้วก็ที่สำคัญครับมี1จุดคือบริเวณตรงจุดนี้ครับเรื่องของเราของกระจกที่บอกว่าเป็นกระจกชั้นเดียวนั้นจะตอบสนองอย่างไรเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับมาครับช่วงสำคัญของการทดสอบนะฮะเรียกว่ารีวิวระยะสั้นกับการขับขี่ Tesla Model 3 รุ่นที่คุ้มค่าที่สุดนะครับกับ Model 3 รุ่น Standard Rear Wheel Drive นะฮะ0-100ภายใน 6.2 วินาทีขับไกลสุดได้534กิโลเมตร WLTP
แต่ในความเห็นส่วนตัวของผมนะก็อาจจะคูณเข้าไปสักตัดออกสักประมาณ 20% อันนี้คือเหลือๆสบายๆเพราะว่าเท่าที่ลองขับมาจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่นะครับอัตราการกินพลังงานของผมจะอยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับอยู่ประมาณหลัก110นะถ้าหากว่าให้ผมคำนวณเลยเนี่ยแต่500หรือประมาณ400ปลายได้สำหรับคันนี้ในการขับขี่ในความเร็วที่ไม่ได้เร็วจนเกินไปอยู่ในช่วงเลนส์90ถึง120นะฮะถ้าคุณเลี้ยงอยู่ในสักประมาณ100ถึง110เนี่ย400ปลายเนี่ยมีเห็นแน่นอนอันนี้คือระยะขับที่ได้จริงฟีเจอร์ความปลอดภัยมีให้หมดออโต้สเตียริงมีให้นะครับคล้ายๆคันที่พวกผมเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมคราวนี้มาในจุดที่รู้สึกว่าหลายๆคนอยากจะรู้แล้วกันทั้งในเรื่องของล้อเรื่องของกระจกในส่วนนี้นะครับเรื่องของเบาะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปว่ากันนะครับจากประสบการณ์ที่ได้ขับมากว่า700กิโลเมตรและรวมๆกันนะครับถือว่าน่าจะขับไกลคนแรกๆนะครับมีประสบการณ์อยู่กับเขาสักมากกว่า10ชั่วโมงแล้วรวมๆกันขอพูดถึงระบบช่วงล่างก่อนด้วยความที่เขาใช้เป็นระบบแบบแพสซีฟหลายๆคนก็งงตาแตกแพสซีฟคืออะไรระบบช่วงล่างนะครับเอาง่ายมันก็คือคอยสปริงนั่นแหละตัวนี้มันจะมีเลเวลเดียวในการที่จะมีการบัมป์การรีบาวด์นะฮะซึ่งเขาจะตั้งค่ามาจากโรงงานแล้วก็จะไม่มีการปรับตามความถี่ให้เปรียบเทียบอย่างนี้เลยแล้วกันถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่ได้มีโอกาสลองรถคันนี้รุ่นนี้ให้นึกสภาพว่ามันคือโมเดล3รุ่นพรีเมียมนะฮะช่วงล่างใกล้ๆกันแต่แข็งกว่านิดนึงนะฮะแข็งกว่านิดเดียวถ้าเป็น blind test นะแบบคุณไม่ได้รู้จัก Tesla เลยแล้วได้ลองขับทั้ง2คันเผลอๆคุณอาจจะแยกไม่ออกในการที่จะขับรถยนต์คันนี้ผมจับความรู้สึกได้เยอะๆช่วงที่เราขับผ่านถนนที่มีความขรุขระสูงอย่างเช่นถนนคอนกรีตที่ผิวไม่ค่อยเรียบหรือว่าถนนลาดยางนี่แหละที่มีการซ่อมถนนส่วนนั้นเราจะเห็นความชัดเจนในเรื่องของช่วงล่างนะครับซึ่งมันก็จะกระด้างกว่าหน่อยแล้วก็ถามว่ามีความกระชับไหมตัวนี้ถือว่ากระชับความย้วยมีนิดหน่อยนะครับด้วยความที่ Tesla หลังๆมาเนี่ยเขาพยายามเซตรถให้มีความคอมฟอร์ตขึ้นมีความสะดวกสบายมากขึ้นไม่เน้นเรื่องของความบ้าพลังอัตราเร่งขนาดนั้นแล้วในยุคก่อนๆในฝั่งของโมเดล3หรือว่าโมเดล Y ที่เป็น Legacy เองเนี่ยรุ่นเจนแรกๆบอกเลยว่าแข็งกว่านี้มากนะฮะดูเนี่ยความซอฟต์มีมากกว่าเยอะแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานนะโดยทั่วไปในชีวิตประจำวันผมก็ผ่านเส้นทางนี้นะที่ไปรับรถอยู่ Tesla Center รามคำแหงผ่านฝาท่อเนี่ยก็ขับรูดผ่านสบายเอาง่ายขับมาจากกรุงเทพเส้นที่มีซ่อมถนนเส้นอะไรผมขับรูดได้สบายเลยไม่ต้องกังวลนะครับด้วยความที่ล้อที่เขาให้มาล้อ18นิ้วขนาดหน้ายางมันก็เน้นของความคอมฟอร์ตด้วยเนาะมันไม่ได้บางจนเกินไปแต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมากับรุ่นนี้นั่นก็คือถ้าหากว่าใครอยากจะขับที่ย่านของความเร็วสูงเพราะว่าคันนี้ท็อปสปีดเขาได้201กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นถูกสุดคุ้มสุดแต่เขาก็ไม่ได้ลดหย่อนในแง่ของพละกำลังไม่ได้น้อยกว่ารุ่นพรีเมียมเลยเพราะน่าจะใช้ตัวมอเตอร์เดียวกันนั่นแหละชุดมอเตอร์เดียวกันชุดแบตเตอรี่เดียวกันปรับเปลี่ยนแค่ภายนอกภายในบางจุดเฉยๆหายไปก็เพราะว่าคุณจะไม่มีการควบคุมพวงมาลัยให้มีความหนักขึ้นตัวนี้สำคัญเพราะว่าถ้าในย่านความเร็วสูงถ้ามือคุณไม่นิ่งมากพอคุณหักพวงมาลัยนิดนึงรถมันก็จะแบบไปค่อนข้างที่จะรวดเร็วแต่ถ้าเป็นพวงมาลัยที่หนักหรือว่าสามารถปรับน้ำหนักให้เป็นเฮฟวี่ได้เนี่ยมันจะมีความนิ่งมากขึ้นในย่านของความเร็วสูงอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับต่อมาครับเรื่องของเบาะมันก็เกี่ยวเนื่องกับการที่เราขับเนาะเบาะเป็นอย่างไรเบาะตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่มันสูญเสียไปคือพัดลมระบายอากาศที่มันมีให้นะตอนนั้นถือว่าดีมากเพราะว่าบ้านเราประเทศไทยเป็นเมืองร้อนก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน รถก็เช่นกันครับ Tesla มาพร้อมหลังคาที่เป็นกระจกก็เหมือนกันกับ3ไม่ได้พรีเมียมไม่ได้ต่างกันเลยเมื่อวานผมที่รับรถมาแล้วก็จอดรถไว้กลางแดดในกรุงเทพไปกินข้าวประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าผมดูจากแอปพลิเคชันภายในประมาณ65องศาเซลเซียสข้างนอกประมาณ34นะครับพอขึ้นรถมาปุ๊บเรามันเคยชินกับ
Model Y Juniper ที่มันมีเบาะลมมาเนาะเวลาที่เราเปิดออโต้มันก็จะระบายอากาศซึ่งมันก็จะเย็นเร็วขึ้นแต่ว่าตัวเนี้ยมันหายไปคุณก็จะต้องแลกกับสิ่งนี้แหละที่มันไม่ใช่เบาะหนังวีแกนแล้วก็เป็นเบาะผ้าแล้วก็ไม่มีพัดลมระบายอากาศมาให้ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่มายกับเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ซีเรียสถ้าไม่ได้มีเบาะลมแต่บอกไว้ก่อนว่าส่วนนี้ก็มีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งเผื่อว่าใครที่ขับรถนานๆหรือว่าขับรถไกลๆแล้วก็มีอาการเหงื่อออกที่ตัวเยอะอันเนี้ยเป็นจุดพิจารณาสำหรับคนนั้นแต่ก็ในเมื่อคุณเลือกไปแล้วสมมุติว่าคุณอยากได้รุ่นนี้จริงๆเพราะว่าราคามันเข้าถึงง่ายไม่มีเบาะลมก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่ามันสามารถเอาไปปรับแต่งได้ไหมไปทำให้มันมีเบาะลมได้ไหมจากประสบการณ์ของผมนะสามารถทำได้แต่อาจจะไม่ใช่รุ่นนี้นะแต่ผมคิดว่ารุ่นนี้ก็น่าจะสามารถทำได้เช่นเดียวกันหลักการก็คือเขาก็น่าจะเปลี่ยนตัวนี้ครับที่หุ้มเบาะเปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะออกซึ่งเป็นเบาะที่มันเจาะรูซึ่งคุณอาจจะเปลี่ยนจากเบาะผ้าให้เป็นเบาะหนังวีแกนก็ได้หรือว่าเป็นเบาะหนังชนิดอื่นก็ได้ที่มันมีนะเขาก็จะมีรูอยู่ในนั้นแล้วก็จะมีเซตที่ติดตั้งอันนี้ที่ผมพูดได้เพราะว่าโมเดล Y คันเก่าของผมรุ่นดอยครับรุ่นที่ถูกลอยแพด้วยดอยด้วยถูกลอยแพด้วย Tesla เขาไม่ให้ผมซ่อมแล้วที่ Tesla Center นะครับอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆคันนั้นก็ไปทำมาก็คือไปเปลี่ยนที่หุ้มเบาะให้เป็นเจาะรูแล้วก็เพิ่มพัดลมด้านหลังมันก็จะสามารถดูดลมให้กลายเป็นเบาะลมได้นะครับก็จะสามารถทำให้มันเย็นขึ้นได้ตอนนั้นผมทำน่าจะสักประมาณ 30,000 นะแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นการเปลี่ยนทรงให้มันเป็นเบาะของรุ่น Performance ด้วยนะเป็นโมเดล 3 Performance เนี่ยที่เป็นทรงแบบเท่ๆผมคิดว่า After Market ของรุ่นนี้สำหรับโมเดล 3 Standard Rear Wheel Drive คิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์เสริมให้ได้ใช้งานเช่นเดียวกันถ้าเผื่อคุณแบบซื้อไปแล้วนะตอนนี้แล้วอยากจะอัปเกรดในอนาคตเอาไปทำร้านข้างนอกอาจจะทำได้เช่นเดียวกันนะอันเนี้ยเผื่อไว้อันนี้เล่าให้ประสบการณ์ให้ได้ฟังเฉยๆเกี่ยวกับเรื่องของเบาะสำหรับอีกอันนึงเรื่องของการปรับเบาะผมก็ใช้เมนูนี้แรกๆไม่ค่อยชินแต่หลังๆมามันก็ได้นะไม่ได้ขี้เหร่เลยเพราะว่าเราสามารถกดจากตรงนี้หน้าจอแล้วก็คุณจะปรับจากจอยสติ๊กได้เลยนะครับไม่ต้องเอามือล้วงจากตรงนี้นะฮะก็สามารถทำได้เลื่อนไปตรงจุดที่เราต้องการอะไรเงี้ยขึ้นลงได้แล้วก็กดเซฟนะฝั่งของคนข้างๆอันนี้ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมถือว่าปุ่มนี้ที่ขาดหายไปเพียงแค่ลดช่องทางในการที่เราปรับแล้วมันชินให้หายไปแล้วเรามาทำผ่านส่วนตรงนี้แทนนะครับไฟแอมเบียนไลท์ไม่มีก็ถือว่าโอเคแหละมันลดความสวยงามแต่มันก็คุ้มค่ากับบางคนที่บอกว่าโหมันต่างกันตั้งประมาณสัก300,000 กว่าบาทอะส่วนนี้หายไปก็โอเคมาในส่วนอีกอันนึงที่สำคัญผมว่าตรงนี้ที่หลายๆคนพิจารณาคือเรื่องของกระจกครับ1ชั้นนะครับที่เขาให้มานะกระจก1ชั้นแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกได้แล้วกันคือมันไม่ใช่เฉพาะส่วนของกระจกที่มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการลดเสียงเข้ามาในตัวรถมันมีทั้งเรื่องของซุ้มล้อมีทั้งเรื่องซีลประตูพื้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ผมบอกเล่าจากความรู้สึกเปรียบเทียบกับ3 Rear Wheel Drive รุ่นที่เป็นพรีเมียมต่างกันเล็กน้อยไม่ได้แบบว่าต่างกันคนละโลกถ้าเทียบกับ3 Legacy ผมว่าคันนี้ทำได้ดีกว่ามากเพราะว่าเสียงจากพื้นน้อยที่ผมสังเกตแล้วรู้สึกว่าเห็นจับได้เด่นชัดมากที่สุดก็คือบริเวณส่วนนี้ครับเพราะเวลาที่เราขับรถเนี่ยหูของเราจะอยู่ใกล้โซนนี้มากที่สุดแล้วมันจะมีพวกกระจกที่มองข้างตรงนี้อยู่ด้วยเนาะเราก็จะได้ยินผมก็จะได้ยินเสียงอยู่ตรงเนี้ยเบาๆนะครับก็จะย่านความเร็วสักประมาณ80-90ถ้าดังขึ้นมาหน่อยก็สักประมาณ110ถึงจะดังแต่ก็ไม่ดังเท่ากับรถที่ผมเคยขับมาบางคันที่แบบว่าโหไม่ได้เลยนั่นคือที่ผมบอกว่าดังเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้อะไรเลยคันนี้มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับเสียงยางส่วนหนึ่งเสียงยางก็เข้ามาประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะก็จะจับเฉพาะตรงนี้แหละแต่ถ้าหากว่าอยู่ทั่วๆไปเนี่ยผมว่าคันนี้ให้ความเงียบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละถ้าให้พิจารณาคือเราก็พยายามหาจุดที่มันแตกต่างแหละแล้วก็จุดที่จะตำหนิแล้วกันแต่ผมก็มองว่าเป็นส่วนนี้แหละด้วยความที่วัสดุเองเนาะ
ที่เขาลดต้นทุนมาก็เพื่อทำให้ต้นทุนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็เปลี่ยนจากกระจกตัวนี้ให้เป็นแบบกระจกที่เป็น2ชั้นมาเป็นชั้นเดียวก็มันเหมือนย้อนกลับไปเหมือน Tesla Model 3 ในตอนที่เป็น Legacy นะครับในเป็นเจนแรกๆก็จะประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะครับอันอื่นๆนะผมมองว่าเนี่ยคือถ้าเราขับรถผ่านอย่างเงี้ยเสียงได้ยินแต่ก็น้อยแล้วก็เวลาที่ขับรถมาไกลๆผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราจะต้องเปิดแบบลำโพงดังจ๋าอะไรขนาดนั้นครับผมก็ยังสามารถขับขี่ได้อย่างมีสุนทรียะอยู่นะครับในเรื่องของตัวนี้มาในฝั่งของตัวนี้บ้างครับระบบการแจ้งเตือนความปลอดภัยเหมือนเดิมทุกอย่างแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น Blind Spot Warning ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับระบบ Auto Pilot ระบบ Auto Steering อันเนี้ยผมใช้งานระบบ Auto Steering ก็ Activate ได้เหมือนเดิมที่พวงมาลัยตรงนี้แล้วคันนี้เขาอัปเกรดให้เป็น EAP ด้วย Enhanced Auto Pilot ด้วยสามารถทำการเปลี่ยนเลี้ยวเปลี่ยนเลนเพื่อที่จะขับได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคคือฮาร์ดแวร์ไม่ได้ลดฮาร์ดแวร์ในแง่ของความปลอดภัยไม่ได้ลด CPU ไม่ได้ลดนะครับแล้วค่อนข้างที่จะควบคุมเนียนนะเนียนในหมายถึงความที่เราสมมุติเราจะขับให้เข้าโค้งเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ทุกคนได้ดูเลยสดๆตอนนี้ผมขับที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดที่เขากำหนดเอาไว้แล้วเราจะเข้าโค้งนะครับอันนี้คือผมไม่ได้แตะเลยนะเนี่ยคือต้องบอกว่าหลายๆคันเนี่ยผมไม่กล้าไว้ใจที่จะทำอย่างนี้นะสำหรับแม้แต่ X เผิงของผมเองผมรู้สึกว่าความเนียนของเขาก็ยังไม่สู้ตรงนี้แต่ Tesla พยายามที่จะอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆช่วยให้ระบบการขับขี่ด้วยในการช่วยเหลือตรงนี้ทำได้ดีขึ้นเนี่ยเข้าโค้งตรงนี้มีลงเขามีการชะลอความเร็วให้ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ผมทำให้ทุกคนได้ดูเลยจาก90ที่เราตั้งไว้นะฮะเขาก็พยายามลดลงนี่ครับแล้วผมรู้สึกว่ามันปล่อยมือได้นานขึ้นแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องสแตนบายเตรียมพร้อมอยู่เสมอแล้วตัวกล้องเองครับเขาก็จะมีการตรวจจับอยู่ด้วยนะเนี่ยลองนึกดูนี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าถือว่าโอเคมากๆเลยในระบบช่วยขับขี่แม้ว่าจะเป็นตัว 1.1 ล้านส่วนสมรรถนะเรื่องของการเข้าโค้งการเกาะถนนอย่างเงี้ยด้วยความที่โมเดล 3 มันเป็นรถสไตล์สปอร์ตเนาะผมก็รู้สึกว่าคันนี้ด้วยความที่ CG มันน้อยแหละ Center of Gravity มันต่ำแบตเตอรี่ที่ให้มากับตัวโครงสร้างของตัวรถเนี่ยทำให้เวลาการที่เราขับขี่เข้าโค้งก็ยังทำได้อย่างมั่นใจเป็นรถซีดานสปอร์ตตัวเริ่มต้นที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยถ้าอยากจะลองรถยนต์ไฟฟ้าดีๆสักคันหนึ่งทั้งที่พร้อมทั้งด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับก็สามารถมาดูตัวนี้ได้นะฮะส่วนที่ยังคงเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงและยังไม่เคยยังไม่ได้รับการพัฒนาแล้วกันเนาะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของหลังคากระจกที่มาพร้อมตัวนี้แหละความร้อนแหละมันมีอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็บอกว่าผมก็ไม่ได้เห็นได้หาอุปกรณ์มาติดบังแดดอะไรเลยนี่มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นเลยผมบอกเลยว่าถ้าคุณคิดอยากจะเดินทางไกลด้วยตัวนี้นะหรือว่าถ้าช่วงหน้าร้อนนะต้องมีครับผมเคยเอารถมาเทสแล้วไม่มีม่านบังแดดช่วงนั้นไม่ได้มีฟิล์มด้วยนะข้างบนไม่ได้มีฟิล์มผมว่าการกันร้อนของเขาไม่สู้โมเดล Y เพราะว่าโมเดล Y ใหม่ตัว Juniper เขาเคลือบมาดีกว่าด้วยซ้ำคันนี้ไม่ได้มีฟิล์มหน้าไม่ได้มีฟิล์มหลังข้างหลังบนไม่มีร้อนมากนะครับก็นี่แหละต้องหาอุปกรณ์มาติดตั้งคุณจะติดม่านไฟฟ้าก็ได้แล้วแต่จะม่านมือธรรมดาก็ได้นะครับอะไรก็ได้เป็นโครงเหล็กโครงอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่เพื่อความเข้ากันกับตัวรถนะฮะก็แนะนำครับกับนี่เลยม่านหลังคาลักเซสลานะครับซึ่งตัวเนี้ยผมก็พกไปตอนที่จะไปรับรถแล้วก็เอาไปติดมานะครับก็จะเบรนด์อินเข้ากับตัวรถมีให้เลือกทั้ง2สีคือสีดำแล้วก็สีเทานะครับสีเทาให้เข้ากับโซนของตัวรถตัวนี้เดี๋ยวถ้าเป็นโมเดล Y Gen ใหม่ที่เขาออกมานะมันเป็น minor change หรอกคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะได้ลองสักประมาณช่วงราวๆปลายกุมภาพันธ์ตัวนั้นภายในเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะ
ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้ม่านบังแดดที่เป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถด้วยเนี่ยรักเทสลาแนะนำเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีชั้นของโฟมชั้นของการสะท้อนแสงชั้นของเลเยอร์ของซิลิโคนที่จะติดเข้ากับตัวกระจกเป็นแผ่นเดียวกันแล้วก็มีการซ่อนขอบเพื่อให้เนียนเรียบนะครับตัวนี้ก็แนะนำอันเนี้ยก็ยังคงมีอยู่หนีไม่พ้นเรื่องของหลังคากระจกแล้วก็ความร้อนโมเดล3คุณติดได้มันแยกเป็น2แผ่นคุณจะติดแผ่นข้างหน้าแผ่นเดียวก็ได้ข้างหลังคุณเปิดโล่งได้อันนี้ไม่มีปัญหาหรือคุณจะติดทั้ง2ก็ได้ถ้าแบบว่าคุณมีคนนั่งโดยสารอยู่ข้างในนะครับต่อมาเรื่องแบตเตอรี่400โวลต์ที่ยังคงมีอยู่ตลอดไปนะครับแต่ตอนนี้แม้ว่าจะเป็น400โวลต์ที่มันดีขึ้นมาอย่างหนึ่งในการเดินทางไกลโดยเฉพาะเส้นทางหลักทาง Tesla ทำมาได้ค่อนข้างดีสำหรับ Tesla Supercharge นะครับต้องยอมรับว่าในปี 2025 มีการปรับปรุงในแง่ของการเพิ่มจุดวางตำแหน่งของการชาร์จ Tesla Supercharge เนี่ยโดยเฉพาะเส้นสายเหนือนะครับที่มีการลงเพิ่มบริเวณ Global House ของนครสวรรค์ซึ่งเราก็ขับมาจากกรุงเทพไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับระยะทางประมาณสัก200กิโล300ไม่เกินนั้นคันนี้มาถึงได้สบายๆโดยไม่ต้องเลี้ยงความเร็วให้แบบว่าช้าๆอะไรเงี้ยก็คือขับมาปกติเลยก็มาจิ้มชาร์จที่นั่นแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคุณขับมาจากนครสวรรค์มาถึงตากซึ่งห่างกันไม่ถึง200กิโลเมตรก็มาถึงที่นั่นสบายๆแล้วก็ชาร์จจากตากแป๊บเดียวตอนที่ผมมานะผมแวะชาร์จที่นครสวรรค์ก่อนสักประมาณ 20-30 นาทีเพราะว่าตอนนั้นทำธุระมี FC มานั่งคุยด้วยก็เลยชาร์จให้ถึง90%กว่า92นะครับแล้วก็จาก92จริงๆมันสามารถถึงเชียงใหม่ได้โดยแบตเตอรี่ผมจะเหลือสักประมาณ 15-16% อันนี้ก็ถือว่าสบายละสำหรับคันนี้นะแต่ผมก็มาแวะชาร์จที่ตากอีกทีนึงนะครับพอไปจิ้มที่ตาก5นาทีเขาบอกว่าคุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้เรียบร้อยละนะแต่ผมอยู่ที่นั่นก็ประมาณสัก10นาทีอะ10นาทียังไม่เดินเข้าห้องน้ำเลยแป๊บเดียวก็ไปแล้วดังนั้นเหมาะที่สุดก็นี่แหละถ้าหากว่าซูเปอร์ชาร์จมีเยอะตัวเนี้ยจะช่วยได้เยอะตอนนี้มีประมาณสัก30กว่าที่แล้วภายในปี 2026 นะครับคาดว่าจะถึงระดับประมาณ50สถานีสำหรับ Tesla Supercharge อันนี้คือเป็นในด้านของแง่ดีส่วนด้านของแง่ที่มันเสียนะครับก็อย่างที่บอกคันนี้ด้วยความที่เป็นแบตเตอรี่400โวลต์แต่ไม่ถึง400นะจริงๆมันจะวิ่งอยู่สักราวๆ360-370โวลต์ถ้าคุณไปใช้กับตู้ชาร์จThird Party อย่างเช่นปตท Railway Charge One Charge หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ากระแสไฟฟ้าที่เขาปล่อยมาระดับ200แอมป์นะครับ200ค่า A เท่ากับ200คือ200มาคูณกับค่าโวลต์แรงดันตรงนี้มันก็ได้ไม่เต็มที่อย่างที่รถจะวิ่งอยู่แล้วถ้าคุณอยากได้เร็วสุดคุณก็ต้องวิ่งเข้า Tesla Supercharge นี่คือจุดที่พิจารณาหลักๆแหละส่วนเรื่องของล้อเนี่ยผมไม่ซีเรียสด้วยความที่เข้าใจในแง่ของการลดต้นทุนแต่ยางที่เขาให้มาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะไม่ใช่ยางแบบโนเนมก็ใช้ยาง Bridgestone Turanza มาให้ด้วยความนุ่มเงียบก็ประมาณหนึ่งเลยนะครับบวกกับการเก็บเสียงที่เขามีมาให้ส่วนอื่นๆเนี่ยจอหลังผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตอนที่เรามีรถตัว Y Juniper เองเราเป็นคนขับรถจอหลังผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครที่ใช้รถร่วมกับมีเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือมีผู้โดยสารตอนหลังด้วยอันนี้ก็มีความจำเป็นส่วนพวกฟีเจอร์อย่างเช่น Sentry Mode การใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันมือถือการบันทึกกล้องของตัวรถทั้งฝั่งระหว่างตอนที่เราจอดรถ Dock Mode อะไรเงี้ยยังคงมีให้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแม้ว่าจะเป็นตัวที่ต่ำสุดล่างสุดแต่ผมว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดถ้าใครกำลังมีงบในใจว่ามีงบล้านต้นๆและอยากได้รถยนต์ซีดานไฟฟ้าที่ขับขี่ดีๆนะครับอยากให้มาลองขับดูตัวนี้หรือคุณสามารถไปลองขับคู่แข่งอื่นๆก็ได้นะเพราะว่าคู่แข่งของ Tesla Model 3 จริงๆแน่นอนคนจะนึกถึง BYD Seal นะครับ BYD Seal ก็ราคาเข้าถึงได้ใกล้เช่นเดียวกันตัวนั้นจะมีตัว All Wheel Drive ด้วยคุณก็ไปลองดูตอนนั้นก็จะมีความแรงขึ้นนะฮะแล้วแต่ถ้าใครชอบสไตล์ BYD Seal ไปดูได้มี D-Pol L07 ด้วยแต่เล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งคือตัวซีดานเนี่ยในปี 2026 เนี้ยคาดว่าจะมีมาเติมอีกนะยังไงก็รอดูข่าวกันนะครับน่าจะเป็นแบรนด์ในเครือของทางฉางอันถ้าผมคาดการณ์ไม่ผิดน่าจะเป็นตัวรุ่น D-Pol L06 นะครับหรือว่าอาจจะใช้ชื่ออื่นก็ได้แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวแพลตฟอร์มใหม่ก็จะเป็นซีดานที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายเช่นเดียวกันมีฝั่งของ Pora Grand
แกนแคทเนาะหรือว่าที่บ้านเราใช้ Aura 07 นะครับก็มีให้ได้เลือกด้วยสำหรับสายที่เป็นซีดานในราคาที่แบบด้านต้นๆหรืออยู่ในกลุ่มนี้นะครับอีกอันหนึ่งซีดานที่กำลังจะเข้ามาใหม่ปีนี้ตัวเด็ดอีกแน่นอนคือฝั่งของ IM Motor นะครับหรือว่า MG-IM ในรุ่น IM5 ตัวเนี้ยเป็นคู่แข่งด้วยกันเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวนั้นจะไปแข่งกับตัวท็อปคือโมเดล3 Performance อันนี้ให้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อว่าเอาไว้พิจารณาเพราะว่าเรายังไม่ดูว่าราคาจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณสามารถเอาโมเดล3ตัวเนี้ยสแตนดาร์ดเนี่ยเอาไว้เป็นเทียบกับ Benchmark ไปดูก็ได้นะครับส่วนตัวนี้เองเรื่องของประกันมีคนถามมาราคาเท่าไหร่ผมได้ข้อมูลมาแค่บอกว่าปีแรกสมมุติว่าเราซื้อคันนี้เขาแถมประกันภัยฟรีให้ด้วยนะชั้น1ฟรี1ปีสำหรับตัวนี้วอลชาร์จไม่ได้แถมให้แต่ซื้อเพิ่มเติมได้เป็น1เฟสก็ได้3เฟสก็ได้แล้วก็จะมีค่าติดตั้งซึ่งเขาจะมีเสนอให้อยู่ซึ่งถือว่าไม่ค่อยแพงสำหรับวอลชาร์จจากทาง Tesla นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของการรับประกันคันนี้มาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถ4ปีนะครับระยะทาง 80,000 กิโลเมตรซึ่งถามว่ามันน้อยไหมในความรู้สึกของผมมันน้อยแหละถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์แบรนด์จากฝั่งประเทศจีนที่เราอาจจะเห็นการรับประกันคุณภาพตัวรถของแบรนด์จีนเนี่ยอยู่เลยบางคันนะ8ปี 160,000 กิโลเมตรนะครับแต่คันเนี้ย4ปีคูณ 20,000 เข้าไปก็เป็น 80,000 คาดหวังว่าอยากจะให้เพิ่มให้ได้ยาวนานมากกว่านี้เพราะว่าที่ต่างประเทศอย่างออสเตรเลียก็เริ่มมีละทำให้ยืดขยายให้มากขึ้นนะครับกับการรับประกันของตัวรถแล้วก็หลายๆแบรนด์ตอนนี้ก็เริ่มทำโปรโมชั่นหรือว่าทำมาตรการแบบว่าการรับประกันแบตเตอรี่มอเตอร์ชุดควบคุมมอเตอร์เนี่ยเป็น Lifetime Warranty มีให้แล้วอันนั้นก็เพื่อเพิ่มความเขาเรียกว่าเพิ่มความสบายใจให้กับผู้ใช้งานก็ลองดูส่วนราคาประกันของปีที่2ได้ข้อมูลมาคร่าวๆนะครับไม่ได้มีตัวเลขที่ตรงๆสักเท่าไหร่นะก็จะอยู่ในช่วงเลนจ์ 3-4 หมื่นนะฮะก็จะอยู่ราวๆนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังถือว่าแพงแต่รอดูกันว่าในปีนี้ทาง Tesla จะมีการพูดคุยในเรื่องของการปรับราคาประกันเป็นยังไงบ้างถ้าหากว่าพูดคุยกับบริษัทประกันให้ทำราคาอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลน่ะผมว่ามันก็จะทำให้คนน่ะตัดสินใจในการที่จะซื้อรถยนต์ Tesla ได้ต้องยอมรับว่ารถยนต์ Tesla หลายๆคนอยากได้ครับแต่มีห่วงในเรื่องของราคาประกันเพราะว่าราคาประกันค่อนข้างที่จะสูงอย่างเช่นของผมเนี่ยถ้าสมมุติต่อปีที่2สำหรับ Tesla Model Y ของผมราคาตัวรถผมประมาณสัก1.7 ล้าน8เนาะถ้าผมต่อปีที่2ผมอาจจะต้องจ่ายสักประมาณ 40,000 ต้นนะครับหรือถ้าดีๆหน่อยคือ 30,000 ปลายแต่คันนี้ราคามัน 1.1 ไง 1.1 ผมว่าราคาที่มันเหมาะสมมันควรจะอยู่สักราวๆช่วง 20,000 ด้วยซ้ำ 20,000 ต้นด้วยซ้ำไม่เกิน 20,000 กลางนะครับถ้า Tesla ประเทศไทยคุยกับบริษัทประกันและทำแบบนี้ได้จริงๆนะผมว่าจะทำให้คนมีความมั่นใจในการที่จะซื้อ Tesla มากยิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของศูนย์บริการก็บอกว่าตอนนี้มีขยายเพิ่มขึ้นเนาะทั้งพระราม 5 มีแล้วเดี๋ยวจังหวัดเชียงใหม่เพิ่งได้ข้อมูลว่าภายในปีนี้เดี๋ยวจะมีโชว์รูมเพิ่มให้เราได้เข้าไปสัมผัสด้วยสำหรับพี่น้องที่โซนอยู่จังหวัดภาคเหนือก็รอชมกันได้เลยส่วนศูนย์บริการก็ยังคงที่มีแท็บนะครับหรือว่า Tesla Apple Body Shop ไว้ให้ใช้บริการแล้วก็จะขยายเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับประสบการณ์ที่ได้ทดสอบเจ้า Tesla Model 3 คันนี้รุ่น Standard เอาจริงก็มีแอบแวบๆเผลอใจไปนิดนึงนะโหราคามันดีขนาดนี้เลยเหรอ1.1 ผมเชื่อว่าหลายๆคนเห็นแบบโอ้กำลังว่าจะซื้อสักคันหนึ่งพอมาเห็น Tesla ลดราคาลงมาเลย 1.1 สำหรับตัวนี้ซะก็น่าจะลังเลอยู่แต่ก็นี่ฮะวันนี้ผมให้ข้อมูลหลากหลายแง่มุมนะครับทั้งเรื่องของราคาประกันทั้งเรื่องประสบการณ์ที่ได้ทั้งสิ่งที่คุณเสียไปสิ่งที่คุณได้มากับรถยนต์คันนี้ว่าเป็นอย่างไรคุณก็เอาข้อมูลเนี้ยไปใช้ประกอบในการตัดสินใจซะนะครับผมก็พูดคุยแล้วก็เล่าให้ฟังตามประสบการณ์ที่เรามีอย่างจริงจังแม้ว่าผมเป็นผู้ใช้งาน Tesla เองก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ Tesla ทำมาผมจะชอบมากที่สุดมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราก็ต้องกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ที่ได้ลองขับนะครับใครมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ
แต่เชื่อว่าคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเป็น Tesla ที่คุ้มค่าที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้ทำให้คนทั่วๆไปสามารถเอื้อมถึงแล้วก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ Tesla ได้ผ่อนไม่ถึงเดือนละ10,000 บาทก็มีมาให้แล้วนะครับใครอยากได้สามารถตามไปทดลองขับที่ศูนย์ Tesla Center ทั้งรามคำแหงพระราม 5 หรือว่า Tesla Shop ต่างๆนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ก็สามารถสั่งซื้อผ่านที่หน้าเว็บไซต์ของทาง Tesla ได้เลยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ของผมให้นะก็จะเป็น Link Referral นะฮะถ้าใครกดสั่งซื้อไม่แน่คุณอาจจะได้ส่วนลดณตรงนั้นก็ได้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันฝากคำถามไว้ได้แล้วเดี๋ยวจะตอบคำถามที่คุณสงสัยให้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมต้องไมมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ